ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประชาชนตรวจสอบอะไรได้จริงจังมั้งทหารนี่มาเป็นนายกต้องกี่คนแล้วมันมีอะไรดีขึ้นไหมก็ไม่มี ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจริงๆน่าจะทำได้ดีกว่านี้ข้าราชการผู้ใต้บังคับบัญชาไม่สามารถทำผิดวินัยร้องเรียนผู้บังคับบัญชาได้มีเรื่องกับผู้ใหญ่มีเรื่องกับหมาดีกว่าเป็นอดีตข้าราชการทหารอายุงาน15 ปีครับรับราชการครูครับอายุงาน4 ปีเริ่มรับราชการมาแต่เป็นนักเรียนพยาบาลเป็นข้าราชการอายุงาน18 ปีครับวัฒนธรรมองค์กรก็คือเหมือนกับผู้ใหญ่เนี่ยเด็กเข้าหาไม่ถึงองค์กรมันก็จะเป็นลำดับชั้นยศตามสายการบังคับบัญชาคนที่ยศต่ำกว่าถ้ายศสูงกว่าสั่งเราก็ต้องทำแต่มันต้องไม่ขัดกับกฎหมายถ้าเป็นครูด้วยกันนะยังไม่นับครูเลยมันเหมือนพี่น้องเราก็เตือนกันง่ายๆที่ทำงานผมคือจะมีข้าราชการก็จะมีกลุ่มหนึ่งเป็นบอร์ดซึ่งบอร์ดจะตำแหน่งใหญ่มากซึ่งบอร์ดแต่ละท่านนี่ก็จะเป็น VIP ระดับประเทศนะดังนั้นสายการบังคับบัญชามันก็เลยจะมีเหมือนกับ2 เลเยอร์ใหญ่ตั้งแต่เด็กความฝันอันดับเดียวก็คือโตขึ้นก็เป็นข้าราชการเพราะเคยเห็นในตอนเด็กว่าคนที่เป็นข้าราชการมีแต่คนนับถือนะเหมือนเขาเป็นใหญ่เป็นโตทุกคนเลยเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ว่าเข้ามาก่อนชื่อข้าราชการก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นค่าของแผ่นดินทำงานให้กับนายจะมีศักดินามีศักดิ์มีสีมีอะไรมากกว่าก็จะมีประเมินประจำปีโดยคนที่ประเมิน3 ส่วนเพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็นระดับที่ควบคุมเราอยู่ได้คนหนึ่งก็คือระดับใหญ่เลยโดยมากก็จะประเมินกันไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าสุดท้ายก็คือแล้วแต่นายเขาพิจารณาว่าจะโปรโมทใครว่าปีนั้นขึ้นมา2 ขั้นหรือแค่ 1.5 ขั้นสิทธิ์ขาดอยู่ที่นายทุกอย่างเลยตรงการประเมินเนี่ยเราใช้คำว่าการประเมินเพื่อพัฒนาคุณภาพเพื่อพัฒนาองค์กรเราจะไม่เข้ามาเกี่ยวกับการพิจารณาขั้นแต่การพิจารณาขั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบของมันมาเลยว่าความผิดคุณมีความผิดอะไรความผิดนั้นเสียหายถึงขนาดไหนระดับไหนการขาดลามาสายนี่เป็นเรื่องที่ปกติเขายอมให้แต่ถ้าคุณหนีราชการตรงเนี้ยเขามีผลต่อการประเมินขั้นก็จะมีอยู่แค่นี้อาหารกลางวันเด็กมีการประมูลเกิดขึ้นว่าหัวละ10 บาทคุณให้เท่าไหร่เจ้าแรกบอก7เจ้านั้น5เจ้า3ที่เจ้า3ได้เข้ามาในโรงเรียนคืออันเนี้ยตรวจสอบยังไงถ้าบอกว่าคนนอกมาตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบได้คุณไปคุยกับร้านค้าจะยอมรับไหมแล้วว่าผมเสนอเขา3 บาทแล้วผมให้โรงเรียน7มันตรวจสอบไม่ได้อยู่แต่เรารู้เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของพยานในการเซ็นฎีกาซึ่งเราไม่เซ็นได้ไหมไม่ได้เพราะเราขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาเบื้องต้นถ้ารู้ว่านายสั่งให้เราทำแล้วทำผิดเราก็ไปฟ้องศาลสมมติเราชนะคดีแล้วเราได้อะไรกลับมาเราก็ไม่ได้เงินได้ศักดิ์ศรีหรอแต่งานตกลูกเมียไม่มีแดงเงี้ยไม่คุ้มเลยคืองานราชการทุกงานมันเป็นอย่างนี้ถ้าชั่วไม่มีดีไม่ปรากฏคุณก็แค่ถูกแช่แข็งไปแต่ว่ามันไม่มีโทษมันไม่มีการประเมินว่าคุณทำไม่ได้เต็มศักยภาพไม่ได้เต็มความคาดหวังคุณโดนลดเงินเดือนลาออกไม่มีการที่จะถูกลงโทษในทางราชการได้คือต้องผิดระเบียบผิดกฎหมายก่อนหน้านี้ข้าราชการเป็นเจ้าคนนายโขนมายุคหนึ่งเลยจนกระทั่งเกิดยุครัฐธรรมนูญ40การปฏิรูประบบราชการทำให้ข้าราชการเนี่ยมาเป็น Public Servant จริงๆไปพักหนึ่งยุคที่มีผู้ว่า CEO มี One Stop Service ที่ให้มีศาลปกครองมีองค์กรอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินมีปปชที่ทำงานได้จริงอย่างน้อยในสมัยนั้นก็ทำงานได้จริงนะครับทำให้ประชาชนรู้ว่าข้าราชการสามารถตรวจสอบได้ด้วยวิธีไหนมีองค์กรไหนเป็นเจ้าภาพรับเรื่องคุณภาพของระบบราชการเมืองไทยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงประมาณปี 2546 มันทำให้มีการตรวจสอบมันทำให้มีการพัฒนาคุณภาพทำให้มีการร้องเรียนเมื่อก่อนคนไข้ไม่มีสิทธิ์เลยนะหมอคือเทวดาแต่หมอพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นแต่ตอนหลังนี่มันไม่ใช่เพราะเรามีเกณฑ์เข้ามาจับคุณต้องบอกให้เขารู้ว่าเราจะทำอะไรถ้าเป็นครูก็เขามาตรวจสอบด้วยว่าคุณทำงานจริงหรือเปล่าในแต่ละเทอมคุณสอนเด็กยังไงคุณมีเอกสารประกอบการสอนไหมคุณทำสื่อไหมวัดผลเด็กไหมมีคะแนนไหมมีอะไรเนี้ยทหารถ้าเอาจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแตกต่างจากเดิมเลยมันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเหมือนจะทำให้แบบมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่เขาก็ยังคงรูปเดิมก็คือการตัดสินใจก็อยู่ที่คนคนหนึ่งอาจจะเรียกคนมาประชุมที่เป็นแบบบิ๊กหน่อยคุยกันตกลงใจว่ายังไงเขาก็ตกลงใจแบบนั้นแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่มีกล่องร้องเรียนใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เราจะมีหน่วยงานที่เป็นข้อรับฟังความคิดเห็นนี่คือความพึงพอใจของผู้ใช้บริการเราก็ต้องปรับแก้ไขตรงนี้ช่องทางนี้มีประโยชน์เยอะมากมันทำให้คนพัฒนาทั้งงานแล้วก็พัฒนาบุคคลแต่การที่ออกเกณฑ์ออกระเบียบให้ข้าราชการทำอะไรเนี่ยมันมีผลกระทบต่อคนที่เคยทำงานมาเป็นเวลานานโดยเฉพาะคนที่เขาก็อยู่ไปอย่างเงี้ยเช้าชามเย็นชามในโรงพยาบาลเองก็มีพวกหมอเมื่อก่อนเขาไม่พอใจครูบางคนเขาก็เก่าแล้วแอนตี้แล้วเคยทำอย่างเงี้ยจะไม่ให้ทำแบบใหม่เขาก็ไม่เอายุคนั้นเนี่ยมันดีไปยุคหนึ่งนะแล้วจนกระทั่งมันเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้แหละถ้าให้ผมพูดตรงไปตรงมาผมรู้สึกว่าหลังรัฐบ
ประหาร 19 กันยา 49 จุดสังเกตของผมคือตั้งแต่ไอ้ท้ายรถของข้าราชการมันชอบมีสติ๊กเกอร์เขียนว่าข้าราชการจะต้องเป็นคนเก่งและคนดี ตั้งแต่นั้นมาข้าราชการกลายเป็นเจ้าคนนายคนขึ้นมาอีกครั้งรวมถึงการพยายามสร้างวาทกรรมว่าข้าราชการเนี่ยทำงานเพื่อไม่ใช่เพื่อประชาชนนะแต่เพื่อแผ่นดินเพื่ออะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันเริ่มทำให้ข้าราชการเนี่ยเริ่มกลับมาใช้อำนาจคนที่เข้ามาเป็นรัฐบาลต้องสามารถทำให้องค์กรในข้าราชการต่างๆ เปิดเผยข้อมูล ทุกคนมันมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ถ้าทุกคนอยากรู้ทุกคนก็ต้องมีสิทธิ์ได้รู้ เพราะฉะนั้นคุณก็ทำแค่มันว่ามันชัดเจนขึ้นมันตรวจสอบง่ายขึ้นแล้วถ้าเกิดเขาอยากตรวจสอบคุณก็ต้องพร้อม ยังมองเห็นว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกระเบียบ แต่เป็นสิ่งที่คุณปฏิบัติคุณยอมกันเพราะถือว่าคุณไม่เสียหาย แต่ในเมื่อคุณยอมกัน มันก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกมันคงต้องใช้เวลา แต่คุณต้องไม่ท้อถอยเท่านั้นต้องทำต่อไป ข้าราชการทุกคนถืออำนาจรัฐจะมากจะน้อยจะให้คุณให้โทษหรือยังไงก็ตามต้องตรวจสอบการใช้อำนาจการทำงานการใช้เงินได้ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยประชาชนเลือกนักการเมืองขึ้นมา เพื่อบริหารนโยบายที่เขาเห็นด้วยนักการเมืองก็บริหารนโยบายนั้นให้เป็นจริงด้วยกลไกของข้าราชการที่ดีมันก็จึงควรจะรับผิดชอบต่อประชาชนและรับผิดชอบต่อนโยบายทางการเมืองแต่ว่าประเทศเรามันมีวัฒนธรรมที่มองข้าราชการคือผู้บริสุทธิ์ข้าราชการที่ได้ชื่อว่าดื้อกับนักการเมืองเนี่ยดูกลายเป็นพระเอกไปบางทีมก็ไม่เข้าท่าหมายถึงว่าถ้านักการเมืองไม่ได้สั่งให้คุณไปทำอะไรที่มันผิดการที่แบบว่าข้าราชการแยกตัวเป็นระบบเอกเทศเนี่ยมันไม่ค่อยโอเค